อืมเออนั่งคาราโอเกะในสถานที่ที่บ่เหมาะสมมันเป็นภาพที่สร้างขึ้นโดยยังอยู่ตัวน่ะเบิดแล้วมั้งที่มึงเอามาไว้นะเบิดโลกคุณผู้ชมนั้นอยากถ่ายโดยการถามคำ